หายเลยดีเลยโล่งเลยอ่ะเคยทำตามาก็คือตัดถุงใต้ตาที่อื่นนะคะ แล้วก็ตาแบะคุณหมอเขาก็แก้ไขให้ทีนี้แก้ไขก็2 ครั้ง 3 ครั้งก็แล้วก็ยังเป็นอีกและพอดีเลื่อนใน Facebook ก็เห็นดร.วิเนี่ยค่ะคุณหมอจะเป็นคนแก้ไขเก่งก็เลยมาคุยกับคุณหมอDr. V Clinic